สตูไก่ตอนนี้โควิดมาเด็กๆก็อยู่บ้านกันก็เลยทำอะไรให้เด็กทานเป็นหลักนะคะสตูไก่เป็นอาหารที่เด็กๆชอบทานไม่มีอะไรยากลองทำดูค่ะขั้นตอนในการทำนะคะล้างหั่นทุกอย่างให้เรียบร้อยเราก็จะมีหัวหอมแครอทไก่เป็นน่องไก่ก็ได้อกไก่ก็ได้แล้วแต่จะชอบนะคะทอดไก่พอสุกแล้วเราก็ผัดผักใส่เนยไปนิดนึงพอให้หอมปรุงรสซอสมะเขือเทศเราก็เติมน้ำสต๊อกเข้าไปเคล็ดลับนะคะเรามีการละลายแป้งมันกับน้ำเย็นนิดนึงใส่ไปในหม้อที่กำลังเดือดอยู่แล้วก็คนนิดหน่อยอย่าคนนานนะคะเดี๋ยวจะเหนียวไปก็เคี่ยวต่อจนกระทั่งไก่นุ่มผักทั้งหลายนิ่มแล้วเด็กๆก็จะทานได้ใช้เวลานานนิดนึงพี่เปิ้ลสตูไก่อร่อยแน่อร่อยแน่ๆเพราะเป็นเมนูประจำบ้าน ลองชิมดูลองชิมดูอร่อยไม่อร่อยก็ต้องบอกว่าอร่อยนะกลมกล่อมเหมือนเดิมครับ รสเป็นนุ่มจริงเพราะว่าเป็นรสที่เราทานเช้ากลางวันเย็นได้คือมันไม่เค็มมากแล้วมันก็นุ่มๆนวลๆรสมันไม่เผ็ดกินง่ายแล้วก็มีความหวานๆของแครอทด้วยอร่อยครับลองดูอร่อยแน่นอนแม่บอกมาขอบคุณครับแม่ยังไง